โลกมีเผ่าผู้สงครามไม่เคารพสวรรค์ไม่เคารพเทพถูกทวยเทพรังเกียจถูกลงทันเทพคำสาป5 ประการโลหิตเดือดพล่านไร้ความรู้สึกนอนไม่หลับแยกสีไม่ได้ทุกสิ่งที่กินล้วนเน่าเปื่อยทันเทพพันปีเมื่อใกล้ครบกำหนดบันไดสวรรค์ขาดทวยเทพหายไปเผ่าพูดสงครามหาการหลุดพ้นนำเมล็ดพันธุ์เจี้ยนมู่สร้างบันไดขึ้นใหม่ทว่าต้นเจี้ยนมู่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้เวลา10,000 ปีถึงเติบโตชาวผู้สงครามจึงเส้นไหว้ด้วยสิ่งมีชีวิตเร่งต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ซึ่งขัดต่อกฎสวรรค์เผ่ามนุษย์และเผ่าจิ้งจอกช่วยกันต่อต้านท้ายที่สุดราชครูเผ่าจิ้งจอกหยวนจ้งและสำนักเสียนของเผ่ามนุษย์กำจัดชาวผู้สงครามหมดสิ้นมันคา50สวรรค์49มนุษย์ซ่อนเร้นหากชาวผู้สงครามอยากเป็นมนุษย์ไม่จำเป็นต้องขึ้นสวรรค์ตามหาเทพเพียงถลกหนังเฉือนเนื้อเลาะกระดูกเปลี่ยนเลือดควักหัวใจก็เป็นมนุษย์ได้แต่อันตรายยิ่งนักพวกเขาต้องทำพันธสัญญาเลือดกับญาติสนิทถึงจะมีโอกาสรอดในยามชีวิตใกล้ดับสูญได้เจ้าดูอายุน้อยหน้าตาก็ดีเป็นผู้บำเพ็ญตนทำไมถึงยอมแต่งงานกับข้าล่ะแต่งงานกับนักโทษประหารอย่างข้าชะตาไม่ดีชะตาไม่ดีเหรอพอข้าเกิดมาหมอดูบอกว่าข้ามีดวงกินสามีต้องเป็นม่ายตอนเด็กที่บ้านได้มั่นหมายคู่ให้ข้าไว้สุดท้ายไม่ถึงปีเด็กบ้านนั้นก็เสียชีวิตพอข้าเข้าสำนักเซียนอาจารย์จะจับคู่ข้ากับศิษย์พี่จากเขาจือใกล้แต่มั่นกันไม่ถึงครึ่งปีศิษย์พี่คนนั้นธาตุไฟเข้าแทรกวิญญาณสูญสิ้นผู้รู้จึงบอกว่าก็ต้องแต่งงาน3 ครั้งพลังร้ายนี้ถึงจะสลายก็เลยเจ้ามีคนในใจแล้วเหรอฮะเจ้าอยากให้ข้ากำจัดพลังร้ายของเจ้าเพื่อให้เจ้ากับคนในใจเจ้าได้ครองคู่กันใช่ไหมข้าเหมาะสมมากจริงๆแล้วท่านล่ะทำไมถึงอยากแต่งงานข้าไม่มีครอบครัวแล้วใกล้ตายแล้วด้วยยังไม่แต่งงานเลยข้ากลัวว่าหากข้าตายไปไม่มีใครจำได้พอช่วงเทศกาลไม่มีใครจุดธูปเผาเงินให้ครึ่งปีก่อนน้ำท่วมยงตี้เขื่อนพังท่วมนาชาวบ้านไม่มีที่อยู่อำเภอเว่ยยังถือว่าดีนะได้ยินว่าเมืองที่ร้ายแรงที่สุดนั้นกระดูกระกองเป็นภูเขาเลยตัดผมกินกันเหลือรอดกันไม่กี่คนสู้ผอมเหมือนผีชาวบ้านไม่มีอะไรกินแม้หญ้าดินเหนียวเปลือกไม้ก็กินเพื่อให้รอดเป็นนรกบนดินจริงๆต่อมาราชสำนักสั่งการให้เมืองโดยรอบส่งเสบียงไปยงตี้และออกคำสั่งห้ามพ่อค้าขึ้นราคาต้องขายในราคาครึ่งหนึ่งให้ผู้ประสบภัยทุกที่ล้วนปฏิบัติตามคำสั่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยแต่มีเพียงลู่หวยที่จะให้กล้าบ้าบินทำตรงข้ามคำสั่งไม่เคารพราชองค์การรับสินบนพ่อค้าข้าวอนุญาตให้ขายข้าวราคาแพงพริบตาเดียวราคาข้าวในอำเภอเว่ยก็สูงขึ้นแต่ละเมืองยื่นฎีกาตัดสินปลดขุนนางนั่นออกตำแหน่งในประเทศ3,000 ลี้แต่เขาไม่สำนึกผิดพูดไร้สาระในศาลกล่าวหาผู้อื่นหวังจะพ้นผิดและลากผู้อื่นไปด้วยทำให้ตุลาการศาลต้าหลีเหลียงเหวินจิงโกรธจนไต่สวนเองตัดสินให้แล่เนื้อหนังข้าตัดสินใจแล้วท่านเหมาะสมมากข้าเกิดในอำเภอเว่ยได้รับชี้แนะเข้าสำนักเซียนบำเพ็ญตบะก็60 ปีแล้วตบะข้าธรรมดาญาติพี่น้องก็ไม่มีแล้วหากเราแต่งงานกันข้าจะเผาเงินให้ท่านไม่ใช่แค่วันเชงเม้งหรือเทศกาลวันเกิดวันตายก็เผาให้จะไม่ปล่อยท่านอยู่อย่างขาดสนอีกอย่างหากข้าแต่งงานมีลูกหลานข้าจะให้พวกเขากราบไหว้ท่านด้วยสถานการณ์ก็เป็นเช่นนี้ท่านมีเงื่อนไขอีกไหม ท่านหัวเราะอะไรไม่มีอะไรแล้วของงานแต่งงานจะทำอย่างไรล่ะท่านตกลงเหรอตกลงแล้วข้าวของก็
ชุดแต่งงานเครื่องศีรษะเทียนคู่ข้าจัดการเองข้าไปลงทะเบียนเอง หากทุกอย่างพร้อมก็จัดงานได้เลย ดี ท่านออกไปไม่ได้ข้าถามหัวหน้ามือปราบฉูแล้ว พิธีแต่งงานจัดที่นี่ได้ท่านมีครอบครัวอีกไหมข้าเชิญมาด้วยได้นะ ข้าไม่มีครอบครัว สหายล่ะ ไม่มีนะ ข้าก็ไม่มีงั้นก็เรา2 คน เรา2 คนก็พอแล้ว อืม ครั้งที่แล้วเจะบอกว่าตอนมาเยี่ยมข้าจะนำขนมมาไม่ใช่เหรอขนมล่ะ ท่านเซียนซินขนมของท่านใช่หรือไม่ข้าเห็นท่านนำมา อ๋อข้าไม่เอาแล้ว ให้เจ้าละกันข้าลืมแล้ว ผู้บำเพ็ญตนอย่างเจ้า ความจำแย่จริงเชียว เจ้ารอข้าสักครู่นะ อันนี้ให้เจ้า หลายวันนี้รบกวนเจ้าแล้วข้าอยู่ในคุกช่วยอะไรไม่ได้ เงินพวกนี้น่าจะพอซื้อข้าวของในงานแต่งแล้ว เจ้าใช้เงินมากหน่อยได้ ให้ร้านค้าเตรียมไว้ แม้โทษของข้ากำหนดแล้ว แต่หากมีอะไรเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้น2-3 วันเราจะได้ไม่ต้องวุ่นวาย นี่คืออะไร ของขวัญ ให้ข้าเหรอ ไม่ใช่ของมีค่าอะไร ผ่านการปลุกเสกที่วัดแล้วช่วยคุ้มครองได้ เจ้าล่ะ มีอะไรให้ข้าไหม ไม่มีนะ นั่นอะไร อันนี้ไม่ได้ นี่จะให้คนอื่นนะ ก็ได้ ซินเหมย ขอบคุณนะ ที่แต่งกับข้า การกราบฟ้าดินควรมีพ่อแม่และครอบครัวญาติมิตรมาส่ง แต่ท่านทั้ง2ต่างเป็นคนโดดเดี่ยว ไม่มีพ่อแม่และญาติมิตร เพราะฉะนั้นจึงได้แต่คำนับผู้เฒ่าจันทรา ถึงเลิกแล้วสัญญาจนผมขาว ผูกวาสนา เหมาะสมคู่ควร คู่สวรรค์สรรสร้าง 1 กราบฟ้าดิน 2 กราบพ่อแม่ คำนับกันเอง ซินเหมย ขอบคุณมาก ขอบคุณเช่นแล้วท่านเสียใจไหม อะไร สิ่งที่ท่านเคยทำรับสินบน ปั่นราคาข้าว ขัดเบื้องบนทำร้ายชาวบ้าน เรื่องพวกนี้ ท่านเสียใจไหม สืบเรื่องข้าเลย คนเราต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ บางที นี่คงจะเป็นกรรม แต่เท่าลูก ท่านมีความปรารถนาอะไรไหม แต่งงานกันแล้วข้าทำอะไรให้ท่านได้บ้าง ข้าปลูกดอกไม้ไว้ที่ระเบียงบ้าน หากเจ้าสะดวกก็เอามันไปเถอะ รดน้ำมันบ้าง อย่าให้เหี่ยวตาย ได้ อีก2 วันจะประหารแล้ว คดีของท่านแม้ศาลต้าหลีไต่สวนเองก็เป็นเรื่องที่ตัดสินแล้ว แต่ตามธรรมเนียมนี่ข้ายังต้องถาม แต่เท้าลูกท่านอยากร้องทุกข์
หรือรื้อคดีไหม ไม่กินข่าวไหม ฮะ ลูกหวยนั่นน่ะจะถูกตัดหัว ลู่หวยนั่นน่ะการตามสนองแล้ว อาศัยผลงานทหารได้ตำแหน่งขุนนาง ก็ไม่สำนึกบุญคุณ กลับร่วมมือกับพ่อค้าหน้าเลือด ปั่นราคาเสบียงทำให้ชาวบ้านตาย เงินทำใจคนสั่นเขาทำเรื่องนี้ได้ ไม่แน่ว่าอาจได้ผลประโยชน์ ดีได้เท้าเหลียงในฉลาดนะใช้วิธีแล่เนื้อเถือหนังช่างหน้าสะใจจริงๆสะใจจริง ใช่แล้วใช่แล้ว เสี่ยวเก็บเงินด้วย ตานก็เป็นบัณฑิตอ่านตำรา กลับไม่สืบหาสาเหตุ รู้จักแต่ใครเห่าก็เห่าตาม ยังกล้ามานั่งพูดจาโอ้อวดตรงนี้อีก ช่างหน้าขันจริง จะว่าใคร ๆ พวกเจ้านั่นแหละ พวกเจ้าไม่เข้าใจกฎหมาย ไม่แยกแยะถูกผิด ไม่แยกแยะคนชั่วดี เจ้าเป็นใคร พวกข้านั่งคุยกันอยู่ เกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย พูดไม่เข้าหูข้าทนไม่ได้ ทนฟังไม่ได้ หรือว่าเป็นพวกขุนนางทุจริตนั่น เจ้านายจะตายเจ้าเลยกลัว ขุนนางทุจริตเลยดูคนอย่างพวกเจ้าสิไร้ความรู้ขี้ช้าเอาแต่กินดื่ม รอดจากอุทกภัยมาได้ ก็รู้แต่ว่า เขาโลภไม่รู้จักพอ จะไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใช่จะไปแล้ว เรื่องที่อาจารย์สั่งยังไม่เสร็จ ช้าอีกไม่ได้เข้าใจดอกไม้แล้ว ตอนที่ข้าไปเจอเด็กขอทาน2 คนอาจเห็นว่าบ้านว่างเลยเข้ามาอยู่นะอยากให้จัดการไหม ไม่ต้องหรอก ถึงอย่างไรก็เช่ามา ถึงเวลาเจ้าของก็เอาคืน นี่ดอกไม้อะไร ช้างซินหลาน ช้างซินหลาน ไม่เคยได้ยินใช่ เห็นท่านมาจากชายแดนตะวันตกก็เลยสอบถามธรรมเนียมมา บอกว่าผู้ตายควรสวมชุดใหม่ถึงจะไปสบาย ไม่เกิดเป็นสัตว์ ชาติหน้าจะเป็นคนมีวาสนาข้าไม่รู้ท่านชอบสีและชุดแบบไหนเลยตัดให้ชุดหนึ่งตามที่ข้าชอบ ขอบคุณมาก อยากลองใส่ไหม ไม่เป็นไร สุดท้ายก็เป็นกระดูกห่อไว้ก็พอ อาหารมาแล้วนี่มื้อสุดท้ายกินแล้วไปสบายเถอะ แค่ทำตามหน้าที่ ทำไมไม่กินล่ะ ไม่อยากกิน แต่เท้าลูกคดีของท่านไม่ได้ถูกใส่ร้ายเหรอ ทุกคนเห็นพ้อง จะใส่ร้ายอย่างไร ข้ารู้สึกว่าท่านไม่เหมือนคนไม่ดี ศาลต้าลีตัดสินความผิดให้ข้ารับโทษ ขุนนางต่างพากันเขียน ฎีกากล่าวโทษมากกว่า100 ฉบับ ชาวบ้านข้างนอกก็เดาว่าข้าเป็นขุนนางกังฉิน เจ้าได้ยินแล้วทำไมยังคิดว่าข้าไม่เหมือนคนไม่ดีล่ะ คำคนบิดความจริงยิ่งทำลายคน แม้เราไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ข้ารู้สึกว่าท่านต่างจากสิ่งที่คนพูด ถ้าท่านโลภมากขี้ขลาดจริงทำไมไม่ขอให้ข้าช่วย อย่างไรในสายตาคนข้าก็เป็นผู้บำเพ็ญท่านไม่อยากอยู่แล้วเหรอ รู้คนรู้หน้าไม่รู้ใจ เจ้าเพิ่งรู้จักข้าจะเข้าใจแค่ไหนเชียว อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ใจคนซับซ้อนเทียบกับการบำเพ็ญยากคาดเดายิ่งกว่า ระวังไว้หน่อย ย่อมเป็นเรื่อง ทุกคนเห็นพ้อง จะใส่ร้ายอย่างไร ข้ารู้สึกว่าท่านไม่เหมือนคนไม่ดี ศาลต้าลีตัดสินความผิดให้ข้ารับโทษ ขุนนางต่างพากันเขียน ฎีกากล่าวโทษมากกว่า100 ฉบับ ชาวบ้านข้างนอกก็เดาว่าข้าเป็นขุนนางกังฉิน เจ้าได้ยินแล้วทำไมยังคิดว่าข้าไม่เหมือนคนไม่ดีล่ะ คำคนบิดความจริงยิ่งทำลายคน แม้เราไม่ค่อยรู้จักกัน แต่ข้ารู้สึกว่าท่านต่างจากสิ่งที่คนพูด ถ้าท่านโลภมากขี้ขลาดจริงทำไมไม่ขอให้ข้าช่วย อย่างไรในสายตาคนข้าก็เป็นผู้บำเพ็ญท่านไม่อยากอยู่แล้วเหรอ รู้คนรู้หน้าไม่รู้ใจ เจ้าเพิ่งรู้จักข้าจะเข้าใจแค่ไหนเชียว อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ ใจคนซับซ้อนเทียบกับการบำเพ็ญ
ยากคาดเดายิ่งกว่า ระวังไว้หน่อย ย่อมเป็นเรื่องดี นี่ก็สายแล้ว เจ้าควรไปได้ ข้าเป็นเจ้าหน้าที่ทางการ ไม่ใช่สุภาพชน ไม่ชอบนอนเตียงและไม่ชอบตากฝน แค่อยากดื่มสุรา เท่าแก่เนี้ยมีสู้ดื่มกับข้า ทำไม ไม่ให้เกียรติข้าเลย ข้าไม่มีเจตนาเป็นศัตรู น่าเสียดาย มีคนฟ้องร้องที่ว่าการตงโจ บอกว่าเจ้าหิวกลางดึก และกินสามีของนางข้ามาตามประกาศ เพราะในวันนี้ เกรงว่าเจ้าคงหนีไม่พ้น หาเรื่องใส่ ปานกลางฝีมือธรรมดา กลับกล้าไม่เบาโรงเตี้ยหมู่บ้านร้างยังกล้าเข้า ข้ามาหลบฝน ไม่ได้คิดมาก ที่แท้ไม่ใช่กล้า แต่โง่นี่เอง เจ้า ขอบคุณจอมยุทธที่ช่วย ถ้าอยากขอบคุณข้าจริงๆ ก็ให้เงินเธอเพื่อไล่ล่าปีศาจเนี่ยเดินทางมาตั้ง300 กว่าลี้จนรองเท้าพังหมดแล้ว เออ ตั้งแต่เต้เท้าลู่รับตำแหน่งก็ซ่อมแซมเขื่อนปรับพื้นทราย เมื่ออุทกภัยมาถึงยังพาหนุ่มวัชกันไปทำงานด้วยทั้งวันทั้งคืน จึงรักษาอำเภอเว่ยเอาไว้ได้ ถ้าอย่างนั้น เรื่องขาดราชองค์การไม่คุมราคาเสบียง ก็เป็นเท็จนะสิ เป็นเรื่องจริง ตอนแรกข้าอำเภอออกคำสั่งห้ามพ่อค้าปั่นราคา ห้ามซื้อขาย1 กระสอบ สูงเกิน100 อีแปะ แต่เท้าลู่กลับทำตรงกันข้าม ขึ้นราคาเป็นกระสอบละ180 พวกชาวบ้านซื้อไม่ไหว ก็ย่อมเกลียดชังเขา ทำไมเขาทำเช่นนั้นล่ะ เป็นอย่างที่ชาวบ้านพูดงั้นเหรอ เขารับ สินบนเหรอ ตอนแรกข้าก็คิด แต่เมื่อมองอีก8 อำเภอจำกัดราคาเสบียงพ่อค้าขายแพงไม่ได้ ก็เลยกักตุนเก็งกำไรไม่ยอมขาย ไม่ต้องพูดถึงขนเสบียงมายงตี้เลย ชาวบ้านได้แค่อดตายในบ้าน ใน9 อำเภอมีแค่อำเภอเว่ยให้ขายเสบียงแพง ดังนั้นพวกพ่อค้าจึงมาอำเภอเว่ยสิ่งที่ขาดย่อมมีค่า เมื่อเสบียงมากราคากลับลดลง มีเพียงผู้ใส่ใจไปสืบค้นก็จะพบว่าเสบียงราคาสูงขายไม่ถึง2 เดือนน่ะ ยามอู่3 เครือแล้วประหาร เฮ้ย我里就一寸最三根，让我有缤纷灵魂，让金钱浪的疼痛来为我活着作证，让我尝尽血肉的人生，让我有无畏红尘，让世间冷暖容我痛测我敢风敢梦，让我里就一寸最三根，让我有缤纷灵魂，让金钱道的疼痛来为我活着作证，让我尝尽血肉的人生，让我有无畏红尘，让世间冷暖容我痛测我敢风敢梦，不败火畅快尘。จบเส้นกันสักที ใจเด็ดมาก เลยนะ สมกับเป็นลูกผู้ชายจริงๆนะ ถูกลงทันตั้งนานกลับไม่ส่งเสียงเลย นี่โดนเชือดกี่แผลแล้วเนี่ย เจ้านับหรือเปล่าเมื่อกี้
ฝีมือของหวังเฉียนเตาเจ้าจะไม่รู้อีกเลย เฮ้ย ถ้าตกอยู่ในมือเขาเนี่ยนะ อย่างน้อยต้อง 1,000 แผล 1,000 แผลเลยเหรอเนี่ยตายแล้ว คนเข้มแข็งขนาดนี้เป็นขุนนางทุจริตจริงเหรอ เรื่องนี้ข้าไม่รู้แล้ว แต่ราคาเสบียงแพงเป็นเรื่องจริง คนหิวตายก็เรื่องจริงนะ ใช่เด็ดจริง ทำคนลำบากมามากเลยหาเงินมาพูดอย่างนี้แหละดีแล้วหนักไปเราโทษ ยังไงล่ะ เข้าไปเถอะใช่คุณดังที่จะสิง ตายอย่างเดียวเลย ๆแบบนี้มาตกเหรอ โอ้ยหิมะตกตอนนี้โอ้โหต้องมีความอายุติธรรมหิมะไม่ควรตกเวลานี้นะเนี่ย เกิดอะไรขึ้นฮะหิมะตกตอนนี้ต้องมีความอายุติธรรม ตกหนักมากซะด้วย หิมะตกหนักมากเลยนี่ดูสิเนี่ยฮะเห็นไหมต้องมีความอายุติธรรมแน่นอนเลยนะแม้แต่สวรรค์ก็ทนไม่ได้เฮ้ยแย่ วัน จริง ทนไม่ได้เลย หิมะตกนะ แล้วอ่ะ ไม่ได้ เรื่องนี้จะปล่อยไม่ได้ เอ๊ะแม่นางทางเดินนี่ลำบากมีดินถล่มทางขรุขระมากเลย เจ้าคนเดียวอะล้มไปไม่มีคนช่วยนะ หาเส้นทางที่เดินง่ายๆดีกว่านะ มาทำงานกันต่อเถอะเฮ้ย ทั้งสองท่าน ขอถามหน่อย เมืองหลวง ไรขวางทางหลบไป บนเกี้ยวคือผู้บันทึกฝ่ายตรวจการส่งชิงเป่าใช่ไหม รู้ว่าเป็นเกี้ยวของใต้เท้ายังกล้าขวางอีกเหรอ ข้ามีเรื่องจะถามเขา ชื่อถูกหรือไม่ ถูกคือพวกเขา ข้าจดชื่อพวกเขาไว้แล้ว เฮ้ย กลับไปบอกพวกเขา ถ้ามีคำสั่งเสียหรือว่าอะไรรีบจัดการซะ เมื่อถึงเวลา ข้าจะไปเอาชีวิตพวกเขา โรงเตรียมนี้มีกฎอยู่ ไม่ว่าท่านจะเป็นคนชั่วใจโฉดคนที่ราชสำนักหรือทางการอยากจับ หรือแม้แต่โจรสลัดทางทะเล แค่เข้ามาเหยียบในโรงเตรียมนี้ ก็ห้ามใช้กำลัง และห้ามทำร้ายผู้อื่น เขาว่าอย่างไรก็ต้องทำเหรอ เขากล้าพูดย่อมต้องมีความมั่นใจ เห็นเจ้าแก่เนี้ยที่ดูอ่อนหวานหน้าประตูใช่ไหมใช้มีดคู่ได้ช่ำชอง ลมยังลอดผ่านไม่ได้ ได้ยินว่านางเป็นศิษย์หูฉวนมีดเร็ว นี่ รู้จักหูฉวนมีดเร็วไหมอันดับ 8 ในยุทธภพ แต่ได้ยินว่าเสียชีวิตแล้ว ดาบเดียวเฟิงหงข้าตามหาเจ้ามาหลายปีเจ้ากลับมีชีวิตสุขสบาย ดาบเดียวเฟิงหง อันดับ 1 ในยุทธภพ พยายมปลิดชีพดาบเดียวเฟิงหงคือท่านเหรอ เป็นชื่อที่โด่งดังจริง เจ้าเป็นใคร 8 ปีก่อน ป้อมตระกูลเลย 27 ชีวิต ดาบเดียวเฟิงหง ถึงข้าจะไม่เคยเห็นหน้าเจ้า แต่ข้าจำเสียงเจ้าได้ชัดเจน ปฏิเสธไม่ได้หรอก อ๋อ ป้อมตระกูลเหลยรังโจรนั่น ยอมรับแล้วเหรอ เป็นข้าจริง ดี เจ้ากล้ายอมรับ นับเป็นลูกผู้ชาย ๆ เจ้าต้องการอะไร ข้าหาเจ้ามา 8 ปี ย่อมต้องอยากเอาเลือดเจ้า มาเส้นไหววิญญาณพี่น้องข้า ข้าไม่สนกฎของคนอื่น แต่ที่นี่ต้องทำตามกฎของข้า ที่นี่ไม่ได้ขายอาหารแต่ขายความปลอดภัย พวกท่านอยากฆ่าเขาเพื่อแก้แค้นก็ต้องรอให้เขากินอาหารให้เสร็จ เดินออกประตูไปถึงลงมือได้ โรงเตรียมบ้าบออะไร มาพูดเรื่องกฎกับข้า วันนี้ข้าจะให้ร้านเจ้าได้อาบเลือด แล้วมันยังไง อย่างไรเหรอ ตัวแก่เนี้ยว่าอย่างไร อย่าให้ตาย ต้องชดใช้เงิน ได้เลย ข้ายอมรับผิด คดีทุจริตเสบียงเหลียงเหวินจริงเจ้าสุนัขนั่นสั่งให้ข้าทำข้ารู้แต่เท้าลูกเป็นขุนนางที่ดี เพื่อช่วยประชาชนถึงใช้วิธีพิเศษ แต่ข้าไม่มีทางเลือกตาแก่เหลียงเหวินจริงนั่น บังคับข้า มีความผิด ควรประหาร เจ้าเป็นเลือดผสมเผ่าผู้สงครามกับมนุษย์ ร่างกายบกพร่อง5ประการ อยากพ้นทันเทพมาเกิดเป็นมนุษย์ ต้องผ่านด่านทั้ง 5 เปลี่ยนหนังเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนกระดูกเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนหัวใจแต่ละด่านผ่านความเป็นตาย ต้องหาญาติสายเลือดชิดทำพันธสัญญาเลือดเชื่อมต่อห่วงแห่งจิต ถึงจะช่วยมอบโอกาสรอดชีวิตให้กับเจ้า ตอนที่เจ้าใกล้ตาย เจ้าไม่มีญาติจึงต้องหาคนแต่งงาน และทำพันธสัญญาเลือดกับเจ้า แล้วอย่างไร
ดังนั้นการแต่งงานเป็นเรื่องจริง สวรรค์ยังยอมรับ แล้วทำไมจะไม่ยอมรับ อีกอย่างแม่นางซินก็เป็นคนดีทำไมไม่ชอบนางเลย อาหารปีศาจแต่ละเรื่องเป็นสิ่งที่ข้าอยากทำแต่ทำไม่ได้ นั่นเป็นเรื่องในอดีตแล้ว ข้าถอนตัวจากยุทธภพแล้ว โธ่ท่านถอนตัวหรือไม่เป็นเรื่องของท่าน แต่ในใจข้าเป้าหมายคือการก้าวข้ามท่านเป็นจอมยุทธอันดับหนึ่งเผ่ามนุษย์ ได้สิ ถึงข้าจะด้อยกว่าท่าน นิดหน่อย แต่ก็นับว่าพรสวรรค์ไม่ธรรมดาสำนักเซียนมากมายอยากรับข้าเป็นศิษย์ข้าไม่ตอบรับเลย ทำไมล่ะ ตอนนี้ตระกูลเซียนครองอำนาจ ทั้งในและนอกราชสำนักล้วนยกย่อง ตั้งแต่เกิดมาคนในเผ่าข้าหากไร้รากวิญญาณจะรู้สึกด้อยกว่าผู้อื่นข้าว่าแบบนี้ไม่ดี เรียบง่ายก็เป็นชีวิตแบบหนึ่งบำเพ็ญตนก็เป็นชีวิตแบบหนึ่งทำนาค้าขายพ่อค้าเร่คนงานล้วนคือชีวิต จะแบ่งสูงต่ำได้อย่างไรข้าอยากทำลายความคิดเช่นนี้ ภายหน้าจะใช้วรยุทธ์เป็นเซียนทำให้ผู้คนรู้ว่าการบำเพ็ญเซียนไม่ใช่หนทางหนึ่ง ประมาณครึ่งปีก่อน ที่อำเภอเว่ยมีฝนตกหนัก9 อำเภอในยงตี้ถูกทำลายหมด ทุกคนต่างคิดว่านี่เป็นภัยธรรมชาติ แต่ความจริงแล้วมันเป็นภัยที่มนุษย์สร้างขึ้น ทุจริตเหรอ ใช่ พวกเขาเปลี่ยนหินเป็นฟาง ฉาบด้วยโคลนก่อขึ้นเป็นเขื่อน แต่พอเจอฝนหนักเช่นนี้ ก็ไม่สามารถต้านได้เลย9 อำเภอรอบๆอำเภอเว้ยเขื่อนทั้งหมดพังทลายจนสิ้น ทุ่งนานับไม่ถ้วนถูกทำลาย น่าโมโหจริงๆ น่าโมโหจริงๆ ตอนนี้ขุนนางสุนัขโยนความผิดทั้งหมดไปให้ทหารที่ประจำการแถวเขื่อนตอนนั้นยังลู่หวย นี่เพราะไม่มีทางเลือก ชาวบ้านต้องการคำอธิบาย พวกที่มีอำนาจต้องคุมความคิดชาวบ้านให้มั่นคง ต้องหาใครสักคนมารับผิดชอบแทน แต่ลู่หวยไม่ทำตามคำสั่ง เพื่อดึงดูดพ่อค้าให้ส่งเสบียง จึงไม่ได้ควบคุมราคาเสบียงในทันที เจ้าว่าถ้าเป็นเจ้าจะเลือกพวกขุนนางที่แกล้งทำตามกฎ หรือจะเลือกคนที่เสียการสนับสนุนและเป็นที่สนใจอย่างลู่หวย ทำไม่ได้ก็ไม่ทำเหรอ ความไม่ยุติธรรมต้องจัดการ แม้ต้องเลือดตกยางออก แม้ว่าเท้าจะเข้าเมืองหลวงไม่ได้ แต่ขอเพียงข้าทำต้องมีคนเห็นแน่1 บอกต่อ 10 10 บอกต่อ100หากใน100 คนมีคนแบบข้าอีก จะบุกถึงท้องพระโรงได้ ถ้ามีอีกคนก็จะบุกไปถึงหน้าห้องเต้ได้ข้าไม่เชื่อหรอกความอายุติธรรมใหญ่นี้จะถูกบดเป็นผงได้อย่างไร จะไม่ได้รับความเป็นธรรมได้ไม่คู่ควรดื่มกับเจ้า บังอาจ เอาละช่างเธอช่างเธอ หายละ50 ตำลึง ดื่มอีกไหม แพงเชียว โรงเตรียมเราขายความปลอดภัย ก่อเรื่องใหญ่ขนาดนั้นแล้วเข้ามาซ่อนเนี่ย ก็ต้องแพงหน่อยสิ ความปลอดภัยของใต้เท้าไม่ต้องให้เจ้ายุ่งหญิงคนนั้นใช้ฐานะผู้บำเพ็ญยุ่งทางโลกทำลายคำสาบานต้องได้รับกรรมแน่จะผ่านไปได้หรือไม่ก็ยังไม่แน่ แม้ว่านางจะรอดพ้นราชสำนักก็ส่งสารไปสำนักเสียแล้วสำนักคงไม่นิ่งดูได้เราให้ทุกคนมาแล้ว ชีวิตนางคงถึงจุด ทำไมจี้ใจดำเหรออายจนอยากฆ่าคนหรือไง จวยหญิงในเมื่อมาแล้วทำไมไม่ปรากฏตัวซะล่ะ พวกเจ้าเจอกันมีแต่ตะโกนท้าสู้มีอะไรน่าพบกันข้ากับพวกเจ้าไม่ใช่พวกเดียวกัน แค่ได้ยินว่าฝ่ายธรรมะมีสิทธิ์ใจเด็ด กล้าบุกฆ่าคนในเมืองหลวงลำพังและอยากมาดูหน่อย ใครจะคิดพอมาถึงก็เห็นแม่เสือสาวขย่ำคน หลินมู่หานนางนิสัยแย่ขนาดนั้นก็ยังตัวติดกับนางทุกวัน เป็นเพราะหลงไหลร่างนางใช่ไหมล่ะ ท่านคือคุณนางเมืองหลวงเหรอเรามาตามคำสั่งอาจารย์ เพื่อจับผู้บำเพ็ญที่ทำผิดกฎ เพียงแต่ไม่ออกจากเขานานลืมเส้นทางขอถามหน่อย ที่ได้ห่างจากเมืองหลวงเท่าไหร่ มาพูดแบบนี้พวกท่านคงเป็นผู้บำเพ็ญเขาหลิงจี้สินะ ข้าคือรองประมุขเขาหลิงจี้หลินมู่หานคนข้างๆคือสิน้องเจียงจี้ จินหลุนผู้บำเพ็ญอิสระ
ส่วนคนข้างนอกผู้เชี่ยวชาญใช้เสียงเพลงนานกงกูหงจากถ้ำลือเย่โอ้เอ๊ะ ถามชื่อหญิงสาวหยาบคายเช่นนี้ ไม่สุภาพเลยนะ เซียนผู้นี้ชื่อจัวอิงอิง คนสำนักชิงหงแห่งเป่ยเซียน ในเมื่อท่านเซียนมากันครบแล้วข้าก็รู้สึกสบายใจแล้ว พวกท่านรีบพาผู้บำเพ็ญท่านนั้นไปได้ไหมแบบนี้ข้าจะได้ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ผงสยบเซียนจากหุบเขาฉงหลิงถูกปากทุกท่านไหม แค่เข้าใจผิดวางอาวุธคุยกันก่อนเถอะนะ ท่านเป็นคนของทางการอย่าเป็นศัตรูกับเรา โอ้ยโอ้เป็นเพียงมนุษย์ แต่กลับรับฝ่ามือข้าได้เจ้าหนุ่มไม่เลวเลยเนี่ย เขารับฝ่ามือท่านได้ คงบรรลุขั้นไร้ลักษณ์แล้ว เซียนกับมนุษย์ต่างกันไม่ใช่คำพูดลอยๆ ต่างกันคำเดียวห่างชั้นลิบลับ แต่เจ้าหนุ่มข้าขอเตือนเจ้าหน่อย วันหน้าจะทำตัวเด่นต้องประมาณกำลังของตนเอง ไม่ใช่ศิษย์สำนักเซียนทุกคนจะยอมความกันง่ายๆนะ ชาติเถอะแค่เรื่องเข้าใจผิดนี่นะ อย่าบำรุงปราณีถือว่าขอเข้ามา จดหมายจากราชสำนัก ถูกท่านทิ้งในโรงเก็บสุรา4 วันเต็ม ข้าเพิ่งเจอวันนี้ เขียนว่ามีผู้บำเพ็ญหญิงแท้ซินก่อเรื่องในเมืองหลวงฆ่าขุนนาง3 นายแก้แค้นให้สามี จึงเชิญศิษย์สำนักเซียนช่วยเหลือ ตามจับผู้บำเพ็ญหญิง เรื่องราชสำนักเกี่ยวอะไรกับเจ้า สำนักสินเสียเราเล่นกายหลายปีไม่ได้ติดต่อพวกเขานานแล้ว เจ้าสิทธิ์เนรคุณรีบปล่อยข้าลงเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย ตั้งใจฟังข้าให้ดี ผู้บำเพ็ญหญิงแท้ซิน ทั้งยังรูปงามใจดีชอบช่วยคน ท่านไม่คิดว่าดูคล้ายสิทธิพี่เหรอ รูปงามจิตใจดีในจดหมายบอกเลย บอกมาเร็ว ฮะ ท่านให้สิทธิพี่ลงเขาเพื่อทำสิ่งใดกันแน่ หากกล่าวเช่นนี้ก็ดูเหมือนอาซินจริงๆ แต่นางไม่น่าไปเมืองหลวงสิ ท่านให้สิทธิพี่ไปไหน นางยิงครานจะไปเองนะ เห็นว่าจะกลับไปเยี่ยมอาสะพ้ยเพราะอาสะพ้ยอายุ 89 แล้ว อยู่ในอีกไม่นานนางยิงครานจะไปข้าก็ขวางไม่ได้หรอกนะ เช่นนั้นเหตุใดถึงไปเมืองหลวง แถมแก้แค้นให้สามีอีก นางแต่งงานเมื่อใดกัน ท่านถือวิสาสะมั่นนางเหรอ ครับเปล่านะเฮ้ยอาจไม่ใช่นางก็ได้ต้อยละผู้บำเพ็ญตนแท้สินมีมากต้องเป็นนางละฮะ ไม่ได้การข้าต้องไปตามหา อาเซิงเจ้าไปก็มีแต่จะวุ่นวายเจ้าสิทธิ์เนรคุณปล่อยข้าลงไปก่อนสิมีอะไรคุยกันดีๆดิอาเซิง นี่ใครกลอะไร ชื่อนะข้ายังไม่ได้คิด แต่เจ้าเรียกมันว่า หลุมศพเจ้าได้ เจ้าควบคุมเวลาได้เหรอ ควบคุมเวลาต้องใช้พลังเทพ มีเพียงเทพทำเช่นนั้นได้ ผู้บำเพ็ญอย่างเรา ต่อให้ใช้ทั้งชีวิต ก็สร้างได้แค่มิติเวลาเล็กๆ และย้อนไปได้เพียง50 ปีเท่านั้นเอง แต่หากจะใช้ข้าเจ้า เกินพอ แข็งแกร่งมาก
นี่คือตัวข้าในช่วงที่พลังแข็งแกร่งสุด ต่อให้เป็นระดับรวมแก่นปราณ ก็ยังพอรับมือได้เวลาย้อนกลับ50 ปี เจ้าคงเพิ่งเข้าสำนัก คงยังไม่เริ่มฝึกขันหลอมปราณด้วยซ้ำไปเจ้าสู้ข้าไม่ได้หรอก ยอมจำนนแต่โดยดีซะเถอะข้าจะให้เจ้าตายสบายหน่อย จะถามว่าเหตุใดผู้อยู่ระดับหลอมปราณขั้น 4 ถึงได้กล้าฝืนกฎสวรรค์เข้าทางโลกฆ่าคนโดยไม่กลัวข้าจะบอกเจ้าเอง ตอนอายุ 12ข้าติดตามอาจารย์ขึ้นเขาไม่ถึงเดือนก็อยู่ขั้นสร้างรากฐาน อายุ 18กับบรรลุขั้นรวมแก่นปราณอายุ 20 คือช่วงที่ข้าแข็งแกร่งที่สุด นี่เจ้าเป็นท่านรวมแก่นปราณเหรอ ดาวเคลื่อนย้าย มีผู้ประลองวิชาในมือ ถึงกับทำให้เกิดอาเพศได้ ต้องเป็นยอดฝีมือแนะไม่คิดเลยว่าที่โสมมมอย่างเมืองหลวง จะมีผู้ทรงพลัง ถ้ามีกายเต่าแต่กำเนิดและร่างวิญญาณบริสุทธิ์บำเพ็ญเพียรมา60 ปี เกือบบรรลุขั้นหลอมรวมกันปราณ3 ครั้งบัดนี้อยู่ระดับหลอมปราณขั้น 4 เจ้าคิดว่าเพราะเหตุใดเพราะข้าทนไม่ได้ทนสิ่งที่โลกเรียกว่าคุณธรรมไม่ได้ทนเห็นผู้คนถูกคนมีอำนาจเหยียบย่ำไม่ได้ทนเห็นคนดีตายอย่างไม่เป็นธรรมไม่ได้ร่ำเรียนจนแกร่งกล้าพลังมหาศาลแต่กลับต้องนิ่งเฉยต่อความอายุติธรรมเพราะข้อบังคับวิถีเต่าเรื่องนี้ข้าทนไม่ได้ ดาวเคลื่อนย้าย มีผู้ประลองวิชาในมือ ถึงกับทำให้เกิดอาเพศได้ ต้องเป็นยอดฝีมือแนะไม่คิดเลยว่าที่โสมมมอย่างเมืองหลวง จะมีผู้ทรงพลัง ถ้ามีกายเต่าแต่กำเนิดและร่างวิญญาณบริสุทธิ์บำเพ็ญเพียรมา60 ปี เกือบบรรลุขั้นหลอมรวมกันปราณ3 ครั้งบัดนี้อยู่ระดับหลอมปราณขั้น 4 เจ้าคิดว่าเพราะเหตุใดเพราะข้าทนไม่ได้ทนสิ่งที่โลกเรียกว่าคุณธรรมไม่ได้ทนเห็นผู้คนถูกคนมีอำนาจเหยียบย่ำไม่ได้ทนเห็นคนดีตายอย่างไม่เป็นธรรมไม่ได้ร่ำเรียนจนแกร่งกล้าพลังมหาศาลแต่กลับต้องนิ่งเฉยต่อความอายุติธรรมเพราะข้อบังคับวิถีเต่าเรื่องนี้ข้าทนไม่ได้ที่สุด ได้ยินว่าพวกเขาเป็นเพื่อนเล่นแต่เด็ก ต่อมาเกิดสงครามเซียนซินเข้าสำนักเซียน แต่ท้าวลู่ตามหานางไปทั่วแต่ไม่เจอ จึงเข้าร่วมกองทัพจนสร้างผลงานชื่อเสียงโด่งดังเซียนซินถึงหาตัวเขาพบ อย่างนี้นี่เองไม่คิดว่าจะมีเรื่องเช่นนี้ น่าเสียดายจริงๆอะนะ มีที่น่าเสียดายยิ่งกว่า ทั้งสองคนอุตส่าห์กลับมาได้แต่งงานกัน เห็นวันคือดีๆกำลังจะมาถึงผลสุดท้ายกลับถูกขุนนางใส่ร้าย อาศัยตอนเซียนซินไม่อยู่สังหารใต้เท้าลู่เซียนซินกับใต้เท้าลู่รักกันมั่นคง จะปล่อยพวกเขาได้อย่าง ธงบังสุริยาเป็นอาวุธนอกรีด ได้ยินว่ามันดูดพลังชีวิตถึง 49 คนถึงจะหลอมมันขึ้นมาได้ มีความเป็นหยินธาตุมืดบริสุทธิ์ ที่ใดมีธงบังสุริยาอยู่ที่นั่นจะไม่มีแสงสว่าง ดังนั้นที่มันอยู่ จะจุดไฟไม่ติด สิทธิน้อง เจ้าช่างฉลาดซะจริง เอ๊ะแปลกจัง ไม่มีลมซะหน่อย โอ้จิวจิวหินจุดไฟล่ะอ่ะเจ้าถือไว้เอ๊ะทำไมจุดไม่ติดเลยเมื่อครู่ยังดีๆอยู่เลยนี่ เป็นวิธีที่ดี แต่เมืองหลวงกว้างใหญ่ หากจะจุดไฟ คงเปลืองพลังเวทไม่น้อย ข้าพกยาบำรุงปราณมา เรื่องเล็กแค่นี้ข้าจัดการเอง สิน้องจะข้าต้องหาที่สูงในเมือง ทางที่ดีควรมองเห็นทั่วเมืองเลย ถึงตอนที่ข้าคนทำงานตะเกียงนับหมื่นสว่างที่มืดที่สุดคือที่อยู่ของธ
นบางส่วนวิญญาณสถิตมั่นโลหิตนำประทีปไป เกิดอะไรขึ้นเหรอฮะ แต่เท้าข้าไปดูเอง แต่เท้าไม่ต้องกลัว เสียนไร้อาคมอยู่ โอ้ดี อย่าเพิ่งรีบ เดี๋ยวก็ถึงตาเจ้าออกโรง วิชาเซียนเหรอ พวกเขาจะทำอะไรอะ ไม่รู้สิ แต่สำหรับซินเหมยแล้ว คง ท่านนี่น่าจับตามองจริงๆ ทำลายค่ายกลของข้า หักหน้าสำนักเซียน ตอนนี้ยังคิดช่วยแม่นางพูดนั้น หรือว่าจงใจหาเรื่องข้าเลย นี่ค่ายกลขังมังกรที่ข้าทุ่มเทสร้างขึ้น ประตูรอด 24 บานถูกปิดหมด ทางตาย 36 สายก็ถูกปิด ขึ้นสวรรค์ก็ไร้หนทาง ลงนรกก็ไร้ประตู ต่อให้เป็นขั้นรวมแก่นปราณก็ยากทำลาย ตอนนี้คุยกันได้แล้วสินะ มีใครเคยบอกไหม ว่าเจ้าพูดมากซะจริง นี่ท่านอยู่ข้างไหนกันแน่ ไม่เคยนับ แต่ทำลายค่ายกลเพียงพอ ยังไม่ยอมอีก หากยังไม่ตาย ก็ไม่นับว่าแพ้ หาวิธีให้นางกิน นี่ยาวิเศษของเจ้านะ เจ้าให้ฉางเซินหลางฟื้นฟูจุดชี่ไห่แล้วนี่ ให้ยาวิเศษทำไมอะ เอาไปให้เธอ ให้ทั้งอาวุธทั้งดอกไม้ แม้แต่ยาช่วยชีวิตก็ให้เหล่าลูก ปวดใจสินะ ก็จริง เป็นข้าก็คงปวดน่ะเรื่องที่เซียนซินทำมีคุณธรรม พวกเจ้าเพิ่งเจอกันไม่กี่ครั้ง ตอนนี้กลับยอมเสี่ยงชีวิตจนบาดเจ็บสาหัส นางหวังอะไรนะ หรือว่าจะชอบเจ้าอ่ะ หากเจ้าเป็นเหมือนนาง ข้าก็คงปวดใจ เมื่อก่อนราชสำนักเคยทำสัญญากับ12 สำนักเซียน อนุญาตให้มีสำนักเซียนรับสิทธิ์เรียนวิชาตั้งสำนักได้ แต่ก็ต้องช่วยราชสำนักรักษาความสงบห้ามผู้บำเพ็ญเข้าโลกมนุษย์ แทรกแซงการปกครองเฮ้ยแต่ต่อมาผู้บำเพ็ญอิสระไม่ทำตามกฎเกิดสำนักมารไร้การควบคุม เข้าสำนักไร้จิตคุณธรรม อยากทำอะไรก็ทำไม่เกรงกลัวกฎหมาย แต่ถึงจะเป็นเช่นนั้นเนี่ยขอเพียง12 สำนักช่วยควบคุมก็พอ แต่ว่าตอนนี้แม้แต่ข้าหลอมปราณคนเดียวยังกลางในเมืองหลวงได้กฎอะไรกันเนี่ยยุคสมัยไหน พวกเจ้าเป็นลูกหวยงั้นเหรอ เป็นลูกบุญธรรม แต่เท้าลูกมีบุญคุณกับเรา เขาตายแล้ว ไม่มีใครดูแลสุสานเราเลยกราบคำนับ ยกเป็นพ่อบุญธรรม ท่านพ่อดีกับพวกเรามาก ตอนเขายังอยู่ก็เอาของกินมาให้บ่อยๆ ต่อมาเขาถูกขัง คนพวกนั้นก็มารื้อทำลายเรือน ข้ากับพี่ชายอยู่ที่นั่นเพื่อเฝ้าบ้านให้ท่านพ่อ พวกเราคิดว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมา ชาวพูดสงครามโหดเหี้ยมอำมหิต ร่างกายแข็งแกร่ง ไม่เจ็บไม่ปวด ตัวเองไม่เจ็บและไม่สนคนอื่นเลือดออกไหม จึงคลุ้มคลั่ง ทุกสิ่งที่เข้าปากล้วนเหม็นเน่า เพื่อความอยู่รอดกลับต้องฝืนกิน ความอร่อยเลิศรสของคนอื่นสำหรับชาวพูดสงครามกลับเหมือนน้ำเน่า ดังนั้นจึงแค้นรู้ทั้งกลางวันกลางคืน และมี4 ฤดูผันเปลี่ยน แต่กลับนอนไม่หลับสักคืน ชั่วชีวิตนี้ไม่เคยได้ฝัน จึงร้อนรน ใครก็ว่าโลกมีสีนับพันหมื่นงดงามสดใส แต่ว่าเมื่อมองไม่เห็นก็ไร้ชีวิตชีวาโฉมงามกับอสูรร้าย โลกที่รุ่งเรืองก็ไม่ต่างอะไรกับขุมนรก จึงเลือดเย็น
ชีวิตแบบเนี้ยสำหรับเจ้าแล้ว อาจไม่มีความหมาย แต่ตอนนี้เจ้าเจอวิธีแล้ว เพียงผ่านด่านเปลี่ยนหนัง เปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนกระดูกเปลี่ยนเลือดเปลี่ยนหัวใจทั้ง5 ด่าน เจ้าจะได้เกิดใหม่ กลับมาเป็นมนุษย์แล้วเราลูก นอนอย่างสงบได้แล้ว และจะมองเห็นสีในไม่ช้า ไม่เหมือนผู้สงครามคนอื่น ขุมนรกของเจ้า มีแสงสวรรค์ส่องและสีแดงไง สีแดงเหรอ เราลูก เจ้ามองเห็นสีแดงเหรอ ใช่ ตอนนี้ข้าเห็นสีแดงแล้ว เราลูกจะมองเห็นสีแดง จะมองเห็นสีแล้ว เจ้าเห็นสีแดงแล้ว เจ้ารู้จักสีแล้ว กลัวแล้ว กลัวเหรอฮะจะกลัวอะไร นั่นสิ มีอะไรต้องกลัว ตอนนี้เจ้าได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ต้องการแล้ว แผ่นดินรุ่งโรจน์ผู้คนนับล้าน นั่งอยู่บนตำแหน่งนั้น มีอะไรต้องกลัวอีก ช่วยเจ้าขึ้นครองราชย์เป็นเรื่องบังเอิญ ข้าได้เข้าวังเป็นอาจารย์เจ้า บังเอิญตอนนั้น เห็นว่าเจ้าใช้ได้ บังเอิญตอนนั้น ทุกคนในวังไม่เป็นระเบียบ ข้าเลยช่วยเจ้า ไม่หวังสิ่งตอบแทน ข้าเคยบอกเจ้าแล้ว เจ้านั่งบัลลังก์ก็อย่าฆ่าข้า แต่เจ้ารู้ว่าข้าไม่ใช่มนุษย์ จึงฆ่าข้าไม่ได้ ข้าไม่แก้แค้น รักษาคำพูด ไม่ว่าผ่านไปกี่ปี ก็ไม่ต้อง แต่พอเราได้มานั่งตำแหน่งนี้จริงๆ กลับได้เห็นเพียงลานวังรูปสี่เหลี่ยม ขุนนางที่เดินไปเดินมา เราเองก็อยากออกไปเที่ยว แต่ก็กลัวจะเสียเก้าอี้ตัวนี้ไป เก้าอี้ตัวนี้ อาจารย์เป็นคนแบกเรามาตลอด ฝ่าลมหิมะ เดินผ่านตรอกมืด ผ่านเล่ห์เหลี่ยมอุบายนับไม่ถ้วน เปื้อนเลือดเน่าเฟะกว่าจะได้มา หากเสียไป ก็จะไม่มีใคร สามารถแบกเรา แย่งเงินกลับมาได้แล้ว อาติ้ง เจ้าชนะแล้ว โปรดวางใจ หลับ แย่งชิงมาได้ เพราะอาจารย์แบกเราฝ่าลมหิมะ เดินผ่านตรอกมืดเผชิญหน้ากับแผนการร้าย กลิ่นเลือดโสมมนับไม่ถ้วน ถ้าหากเสียไปก็จะไม่มีใคร ที่แบกเราแย่งกลับมาได้อีกแล้ว อาติ้ง เจ้าชนะแล้ว จงวางใจ หลับให้สบาย ท่านอาจารย์ ข้าเป็นลูกเสด็จพ่อใช่หรือไม่ ใช่ แต่เขามีลูกอีกหลายคน แต่อาจารย์มีข้าเป็นศิษย์คนเดียวใช่หรือไม่ ใช่ คนตัวเป็นๆทั้งคน หามาตั้งนานยังไม่เจอเหรอ เรียนใต้เท้า จนหญิงนั่นเป็นเซียน ต่อให้หาเจอก็สู้นางไม่ได้ขอรับ ข้าไม่รู้หรือไงว่าสู้นางไม่ได้ เพราะว่าสู้ไม่ได้ ถึงต้องหาให้เจอพวกคนสำนักเซียนแทรกเป็นร่ายคาถาแล้วเงียบหายไปเลย ตอนพวกเขายังอยู่เนี่ยเราต้องรีบหาให้เจอ เอาป้ายคำสั่งไปเรียกทหารรักษาเมืองตั้งตรวจทีละบ้าน ท่านขุนนางนี่เรื่องอะไรกันน่ะ นั่นสิ
ทำไมตั้งตรวจบนถนนล่ะ ใช่ มีผู้ประเพ็ญเซียนก่อเรื่อง ถ้าจับไม่ได้ทั้งเมืองต้องเดือดร้อนแน่ ได้ยินว่าเซนซินร้องความยุติธรรมไม่ใช่เหรอนางไม่ได้ฆ่าคนดี ไร้สาระมาทีละคน ผู้หญิงต้องรับใบรับรอง พวกเราพานางออกเมืองเถอะ นางบาดเจ็บขนาดนั้นเคลื่อนย้ายไม่สะดวก มีอะไรไม่สะดวกกันนะแบกนางออกไปก็สิ้นเรื่องแล้ว สถานการณ์ตอนนี้ เจ้ากับข้าใครออกหน้าได้ ก็จริงนะ ในสายตานางเจ้าได้ตายไปแล้ว ไม่สะดวกนั่นแหละเรื่องราวใหญ่โตขนาดนี้ด้วยนิสัยเซียนซิน ถ้านางรู้ว่าเจ้าแกล้งตายหลอกนางแล้วก็ ได้สู้ตายกับเจ้าแน่เลย ไม่ใช่นะดูหน้าก่อน อันนี้จะไปไหนอะเจ้าจะไปไหน ถ้าโดนตามจะทำยังไง ก็อย่าให้ตามมาสิ ทำยังไงไม่ให้โดนตามเล่า นั่นเรื่องของเจ้า ทำไมเป็นเรื่องของข้าล่ะนั่นไม่ใช่ภรรยาเจ้าเหรอฮะเช่นนั้นเจ้าเข้าวังไปหาอาติ่งน้อยจัดการแท้เหลียงซะ ถ้าเขาตายเซนซินก็ออกเมืองได้ ตอนเด็กๆ นักพรตบอกว่าข้ามีดวงแม่ไม้สามี3 คนต้องตายข้าเลยคิดว่าเมื่อเป็นเช่นนี้ข้าหาคนเลวมาแต่งงานก็จบ แต่ไม่คิดว่าจะมาเจอท่าน แต่เท้าลูกท่านเป็นคนดี ไม่ควรถูกคนชั่วทำร้าย หรือจริงอย่างที่นักพรตทำนายไว้ หากท่านไม่ได้พบข้าก็อาจจะไม่ตาย ใจดำอำมหิตไม่สุภาพเลย รับแต่ไม่ให้ไม่ดีนะ คุณชายอย่าดูถูกข้าเชียวข้าน่ะ เก่งกาจจะตายไป สามารถกินท่านได้เลย อย่ายุ่งกับเรื่องนี้อีก รีบออกจากเมืองหลวงซะข้าจะไว้ชีวิตเจ้า พูดอะไรกันข้าไม่ใช่คนไม่ดีนะ และไม่คิดหาเรื่องนางด้วยข้าไม่สนใจนางหรอก แต่กลับสนใจคุณชายมากกว่า คุณชายเยาว์วัยและรูปงาม พลังแกร่งกล้า ไม่เหมือนสำนักฝ่ายธรรมะ คุณชายเป็นมาอย่างไรกัน ต้องการสิ่งใด ท่านช่วยผู้บำเพ็ญหญิงนั่นตลอด คงไม่ได้ ชอบนางแล้วใช่ไหม น่าเสียดาย ชายมีใจ แต่หญิงไม่มีใจ นางแก้แค้นให้สามี มีเจ้าของแล้ว ท่านน่ะหมดโอกาสแล้วล่ะ บันไดสวรรค์พังแล้ว ผู้บำเพ็ญตนยากจะเป็นเทพได้ ที่พวกเราบำเพ็ญเพียรสุดท้ายแล้วเพื่ออะไรกัน คนสำนักเซียน ทุกคนมีพลังที่ยิ่งใหญ่ กลับซ่อนในป่าเขาเมื่อเป็นเทพไม่ได้ เป็นมนุษย์ไม่ได้ ไม่ช่วยฝ่ายใดไม่ยุ่งฝ่ายใดงั้นเราบำเพ็ญเพียรสิ้นสุดที่ใด จิตแห่งคุณธรรมมาจากที่ใด ผู้อาวุโสหากท่านรู้คำตอบชี้แนะข้าได้หรือไม่ ไม่ต้องรองแล้วปล่อยให้มันรั่วเถอะอย่างไรพรุ่งนี้ก็จะไปแล้วนะ ไปไหน กลับบ้านหลังก่อนเหรอ กลับอำเภอเว่ย ข้างนอกมีทหารตามจับท่านอยู่ ดังนั้นพวกเราแยกกันไปพระเจ้าไปก่อน นี่ให้เจ้า เก็บมันไว้ให้ดีล่ะจะเป็นพี่ชายดังนั้นเงินให้เจ้าเก็บ พอกลับไปแล้วพระเจ้าไปตรอกเถียนสู่ตามหาผู้เฒ่าที่ชื่อซุนเหยาแล้วบอกว่าข้าให้พวกเจ้าไปหาเขาเขาจะดูแลพวกเจ้า เงินนี้พอให้พวกเจ้าได้เข้าเรียนใช้ชีวิตดีๆได้ แล้วท่านจะกลับมาเมื่อไหร่ ข้ายังมีจวนที่อำเภอเว่ยอีกหลังพวกเจ้าเข้าไปอยู่ได้ ถึงจะเก่าไปหน่อย แต่การลมฝนได้ที่นี่พวกเจ้าก็มีบ้านแล้ว แต่ว่าพี่สาวข้าไม่อยากแยกกับท่าน ท่านจะมาเยี่ยมพวกเราไหม รีบพักผ่อนเถอะพรุ่งนี้ต้องเดินทาง ไม่นึกว่าดอกไม้นี้จะมีพลังวิญญาณมากขนาดนี้
ารได้แล้ว ดอกไม้นี่มีสรรพคุณเช่นนี้เหรอ เหตุใดแต่เท้าลูกถึงมอบของเช่นนี้ให้ข้า เขารู้เบื้องหลังของดอกไม้นี้หรือไม่ ยังกล้ามา ใจกล้าดี เรื่องที่ต้องทำยังไม่เสร็จ คนที่อยากฆ่ายังฆ่าไม่หมด จะไปอย่างไรล่ะ เส้นหยินที่สองใครคนบอกว่า ฟ้าไร้หนทาง ดินไร้ประตู เวลาสถานที่ไม่อำนวย อาศัยสามัคคี แม่นางจะเอาตัวรอดได้อย่างไร ฟ้าดินมีระเบียบสรรพสิ่งมีกฎ เจ้าฝ่าฝืน เป็นผู้บำเพ็ญตน กลับยุ่งเรื่องทางโลก ก็ควรคาดการณ์ไม่ว่าจะมีวันนี้ ใช้พลังเซียนกับคนธรรมดา ก็จะบอกว่าคือการรังแก ไม่ได้เช่นนั้นใช้อำนาจข่มเหงทำร้ายพวกพ้อง ไม่ได้ว่ารังแกใช้อำนาจข่มเหงงั้นเหรอว่ากันตามจริงพวกเขายังสู้ข้าไม่ได้เลยนะ แก้แค้นให้สามี เจ้างมงายในรักเลย น่าเสียดาย เพราะกฎข้าช่วยแก้แค้นไม่ได้ แต่ว่าส่งเจ้าให้ได้อยู่กับสามีของเจ้าเนี่ยข้าพอทำ เทพหงสาอยู่เบื้องบน ข้าขอถวายเลือดและวิญญาณ หวังว่าท่านคุ้มครอง ประทานพลังให้เบิกเนตรสวรรค์เบิกเนตรสวรรค์ในโลหิตเทพหงสาได้ชี้ทางให้แล้ว หาคนร้ายที่ฆ่าท่านกุย ข้าคิดว่าคงไม่รอดแล้ว แต่เขาก็โผล่มา ข้าฝึกวรยุทธ์แต่เด็กพอเดินได้ก็เริ่มฝึกดาบคนที่ฆ่าเส้นตายก็ชนะไม่ได้ เขาใช้ท่าเดียวก็ฆ่าได้ มองไม่ทันด้วยซ้ำว่าใช้ท่าอะไร นับแต่นั้นข้าเลยรู้ ว่าเขาไม่ธรรมดา แม่นางที่อยู่ในห้อง เป็นคนในใจเขาสินะ ทำไมถึงพูดเช่นนั้นน่ะ เมื่อครู่ตอนที่เขาอุ้มนางเข้ามา ดูร้อนรนมาก ในแววตา ทั้งสงสารและปวดใจ เรารู้จักกันมาก่อน คนสำนักคุ้มภัยนับว่าใจดีกับเพื่อนบ้านอย่างเขา ต่อให้ครอบครัวข้าถูกฆ่า ก็ไม่เคยเห็นแววตานี้จาก แม่นางซิน ท่านตายไปแล้วนี่ ดูท่าจะตายไม่สนิทงั้นข้าส่งท่านเอง โอ้โหคุยกันหนักเลย ท่านรู้ว่าจะไม่ตาย แล้วเหตุใดแต่งงานกับข้า เหตุใดถึงพูดคำเหล่านั้น ให้ข้าคิดว่าท่านจะตายทำให้ข้าเป็นห่วง เจ็บใจแทนท่าน แก้แค้นให้ท่าน ข้าคิดไม่ถึงว่าเจ้าจะท ช่างคิดไม่ถึงดีจริง มีฝีมือเสียเปล่า กลับปล่อยให้คนใส่ร้าย ลงโทษท่าน ให้ต้องโทษประหารทำให้คนนอกเสียดายแทน ทั้งที่ท่านจะไม่ตาย แต่กลับยังแต่งกับข้า และยังสั่งเสียว่าหลังท่านตายให้จุดธูปเส้นไหว้ท่านคิดจะทำอะไรกันแน่ล้อข้าเล่นงั้นเหรอ ท่านบอกว่าจะอธิบายงั้นก็อธิบายสิข้าอยากรู้จริงๆ ตอนข้าใช้พลังน้อยนิดทวงความยุติธรรมแก้แค้นให้ท่าน เกือบเอาชีวิตไม่รอด ท่านคิดอย่างไรกันแน่นะรู้สึกหน้าขัน หรือรู้สึกว่าข้าโง่เขลา จากขั้นหลอมปราณสู่ขั้นสร้างรากฐาน สหายไปรู้จักผู้หญิงคู่นี้ไหม ยังไม่แน่ใจ แน่ใจหรือไม่ก็ไม่สำคัญ ราชสำนักไม่ให้ยุ่งแล้วข้าจะกลับเขาล่ะ ยาอมตะใกล้เสร็จแล้ว ไม่ไปถ้ำรื่อเย่เลย ย่อมมีผู้อาวุโสไปอยู่แล้วข้าจะไปทำไม แล้วพวกเจ้าล่ะ ข้ายังมีธุระส่วนตัวแต่เดี๋ยวจะตามไป เขาเทียนอิงไม่ยุ่งเรื่องนี้ข้าก็ไม่ไป ได้ข้าขอตัวก่อน เดิมทีราชสำนักเรียกเรามา ถ้าพวกเขาไม่สน เราก็ไม่ต้องไล่บี้ ส่วนผู้บำเพ็ญคนนั้นไม่น่ากลัวหรอก แต่ผู้บำเพ็ญชายพลังลึกล้ำบุมบามหาเรื่อง อาจมี ตัวกระโจนเข้ามาทำให้เรื่องวุ่นวายไปหมด ำแม่นางซิน ข้ารู้ว่าท่านมีเหตุผล คนที่ยุ่งไม่เข้าเรื่องคือข้าทำผิดกฎ สมควรรับกรรมข้าคิดได้แล้วลู่หวย
ข้าเรียกท่านลู่หวยแล้วกัน ขอบคุณที่มอบบทเรียนให้ข้า ต่อไปข้าจะไม่ทำอีก จะไม่ทำอีกแล้ว แต่เท้าลูก นับจากนี้ไป ต่างคนต่างไป ไม่เกี่ยวกันอีก นางไม่มีสีสันแล้ว อะไรนะ ข้าทำผิดเอง เจะเพิ่งจะรู้เหรอ เจ้าไปเถอะ ข้าเหรอ ไปไหนอะ ใช้อาคมของเจ้า ลบความทรงจำของนางช่วงนี้ทำให้นางลืมลู่หวยซะ ให้เหมือนเรื่องทั้งหมดนี้เคยเกิด เว้ย เดินทางต่อ ไปทำธุระ แล้วก็ผ่านมาทางนี้ข้าเสียใจเกินไป ทั้งยังตากฝน เลยล้มป่วยเหรอ ใช่ ต้องเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้แหละ อ๋อ ไม่ใช่สิ ข้าป่วยทำไมระดับถึงเพิ่มขึ้นล่ะ เรื่องนี้ข้าก็ไม่รู้แล้ว เรื่องของผู้บำเพ็ญอย่างพวกเจ้าลึกลับซับซ้อนข้าพูดไม่ถูก อย่าดื่มน้ำอย่าดื่มน้ำอย่าดื่มน้ำในน้ำมีพิษ อย่าดื่มน้ำในน้ำมีพิษ อย่าดื่มน้ำในน้ำมีพิษ ในน้ำมีพิษ อย่าดื่มน้ำในน้ำมีพิษ ท่านผู้เฒ่าไม่ต้องถ่อมตัว กระบี่หยาดพิรุณกับกรรไกรวายุคู่ ใครบ้างไม่รู้จัก ประกาศฆ่าหัวพวกท่านข้ารับมา3 ครั้งกลับไม่มีวาสนาพบ แม้แต่ตอนนอนยังคิดถึงหัวพวกท่านเลย ทุกท่าน คนผู้นี้รับมือยาก อยากให้ช่วยไหม ก็ได้ ข้าสุนัขรับใช้ก่อน ค่อยจัดการเจ้าของ ส่วนจะแบ่งกันอย่างไร จัดการพวกมันก่อน แล้วค่อยคุยกัน ข้าเห็นแม่นางดูอ่อนแอ นึกไม่ถึงพลังภายในสูงส่ง แม่นางก็มาชิงป้ายหยกเลย ถึงไม่ได้ตั้งใจแย่งพวกเจ้า แต่เห็นคนถูกรังแกไม่ได้ นางไม่ได้หาเรื่องเจ้า ก็แยกกันไปสิ เหตุใดทำร้ายนาง บ้านร้างกลางป่า เจ้าแม่กวนอิมมาจากไหน รอยายใช้กันไกลผ่าท้องนางเถอะ ดูสิว่าตกลงแล้วจะใช่ หัวใจดำมืดไหม หน้าตาเจ้าไม่ได้เรื่อง กลับคิดสวยหรู ท่านขุนนาง เมื่อครู่ท่านบอกว่าไม่สนใจป้ายหยกนี่นา เหตุใดกลับคำเล่า ข้าไม่สนใจ แต่คนผู้นี้กับป้ายหยกของเขาข้าต้องพาไป หัวขโมยหลีซื่อขโมยป้ายหยกจากจวนหลิงอ๋องข้าจับคือทองคำ20 ตำลึง รับใบประกาศมาก็ต้องพากลับไป ข้าไปไม่ได้ ต้องแบบนี้สิ แต่ให้ป้ายหยกไม่ได้ คุณหนูข้าป่วยโรคหัวใจอ่อนแรง ใช้ยาไม่หาย ต้องใช้ยาอมตะรักษา ใครก็มีความลำบาก แต่ข้าเป็นนักล่าฆ่าหัว มีหน้าที่จับโจรยึดของ ไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ คุณหนูของข้าคือบุตรีแม่ทัพหลี่จิ้ง นางเป็นลูกสาวหลุยจิ้ง หลุยจิ้งคือใคร แม่ทัพคนหนึ่งอยู่ชายแดนเป่ยเซียงหลายปีชำนาญการรบมาก 2 ปีก่อนในศึกด่านเหล่าจวงนำทหาร 2,000 ปกป้องเมือง3 เดือนเสบียงหมดสู้จนตายศัตรูคิดว่าเขาเป็นผู้บำเพ็ญอยากหารากวิญญาณเขาคาดไม่ถึงหลังผ่าศพแล้ว พบว่าในท้องมีแต่รากไม้เปลือกไม้ และขี้เถ้าทูบที่ไม่ย่อย แม่ทัพอยู่ชายแดนหลายปี พ่อแม่จากไปเร็วภรรยาก็เสียได้ยินว่ามีลูกสาวคนเดียว แถมยังเป็นใบ้ไม่คิดเลยว่าจะเป็นนางเอ๊ะเด็กนั่นบอกว่าเป็นโรคอะไรนะ โรคหัวใจอ่อนแรง คนดีมักอายุสั้น เป่ยเซียง มีสงครามตลอดงั้นเหรอ รู้ไหมทำไมข้าไม่ชอบผู้บำเพ็ญ ทำไมเหรอ พวกเจ้าเหมือนพวกเรา แต่ก็ไม่เหมือนใช้ชีวิตอยู่อีกโลก เราก็มีกฎของเราเนี่ย ต้องทำตามกฎเสมอเหรอ แน่นอนสิ แล้วถ้ากฎมันผิดล่ะ สิทธิทุกคนเมื่อเข้าสำนักล้วนต้องรักษากฎนี้
สำนักสืบทอดพันปี ถ้าหากทุกคนทำตามใจโลกคงวุ่นวายนานแล้ว ดังนั้นบางครั้งถึงไม่ชอบใจไม่เข้าใจ ก็ต้องปลอบตัวเอง ว่ากฎไม่มีทางผิด นี่พวกเขาบอกหรือเจ้าเองก็เชื่อสำหรับเราแม่ทัพหลุยจิ้งคือวีรบุรุษ แต่สำหรับศัตรูกลับเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัว พอจุดยืนเปลี่ยนความคิดก็เปลี่ยน บนโลกนี้ไม่มีอะไรถูกเสมอไป เหมือนดาบในมือข้าดูแสนธรรมดาแต่เป็นดาบวิเศษอันดับหนึ่งข้าเชื่อเช่นนั้น แล้วเจ้าคิดว่าข้าคิดถูก ขอถามท่านหน่อยท่านก็นั่งเรือมาเหรอ เรืออะไรอะ เรือข้ามแม่น้ำ ทำไมต้องนั่งเรือ ไม่นั่งเรือแล้วมาอย่างไรล่ะ มีสะพานนี่ มีสะพานเหรอ โอ้มีสะ สำนักเทียนหยวนได้แจ้งทุกท่านไหม ว่าจะถึงเมื่อใด จะมองข้าทำไมเนี่ยเทียนหยวนมาไม่ได้ข้าจะรู้ได้ไงข้าว่าคงเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ก็เลยมาไม่ได้ละมั้ง เฮ้อทำไมซูไทอียังไม่มาอีกอะ อาจารย์ข้าเก็บตัวปรุงยาอยู่ที่เขาจิ๋วเจ๋ยตอนนี้ถึงช่วงสุดท้ายแล้วสำคัญอย่างยิ่งจะพลาดไม่ได้ จึงไม่อาจมาได้ ยาเตาแรกจะได้เท่าไหร่ ไม่แน่ใจ แล้วหมอเทวดาซูจะออกมาเมื่อใด อ่ะไม่ทราบ นี่ก็ไม่รู้นู่นก็ไม่รู้ แล้วเรียกเรามาทำไม ที่เรียกทุกท่านมาวันนี้ ก็เพื่อรวบรวมจำนวนป้ายหยกของทุกท่าน เพื่อจะได้จัดสัญญาต่อไป เรื่องนี้ เป็นใครไหมล่ะ ใช้ชีวิตได้ไม่เลวนี่ เฮ้ย ยาอมตะล่ะ ตรงนั้นน่ะกำลังต้มอยู่ ข้าหลายปีกลับเหลือสิทธิ์เพียง2 คนแถมไม่มีมารยาทเจอผู้ใหญ่ ก็ไม่ทำความเคารพ ไร้การอบรม ผู้น้อยคารวะอาจารย์สำนักชิงซาน ข้ากลุ้มใจแทนสินสงแล้ว ไม่รู้ว่าอีก100 ปี จะยังรักษาสำนักสินเสียได้หรือไม่ สำนักซินเสียคนน้อยเงียบเหงา ไม่คึกคักเท่าสำนักชิงซาน แต่อาจารย์แข็งแรงดี แถมมียาอมตะ ยังไม่กังวลเรื่อง100 ปีจากนี้ ผู้อาวุโสวางใจได้ หากมีเวลาว่าง ขอเชิญสำนักชิงซานมาได้ทุกเมื่อเจ้าค่ะ ได้ยินว่าสำนักชิงซานตั้งอยู่ไกล อาศัยเจ้าที่ของสำนักอื่น และเป็นสำนักเดียว ที่ไม่สนใจรากวิญญาณ แค่จ่ายเงินก็เข้าได้ ทำไมจะไม่ไปล่ะ ไม่มีเงิน เจ้า สำนักเทียนหยวน 20 ชิ้น เท่าไหร่นะ 20 ชิ้นเหรอ สำนักเทียนหยวน 20 ชิ้นฮะจะช่างกล้าพูดจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้ข้าต้องขอบคุณเจ้าเหลือค่าตั้ง10 ชิ้น ทำไมไม่บอกว่ามี30 ชิ้นไปเลยเล่า เจ้าเอาไปหมด แล้วพวกเรามาทำไม ภูเขาฉงหลิงบอกว่านำป้ายโยกเขากงซานมาแลกยาอมตะ ไม่ได้บอกให้แจ้งที่มาด้วยนี่สำนักเทียนหยวนต้องได้ยา20 เม็ดหากท่านฟู่สงสัย ก็มาคุยกับข้าได้ หรือให้ข้าไปหาท่าน ก็ย่อมได้ ไม่จำเป็นหรอก ข้าแค่สงสัย เท่านั้นเอง จดเอาไว้ สำนักเทียนหยวน มีป้ายหยกเขากงซาน20 มนุษย์จากที่กินดื่มเลือด ไปจนสร้างบ้านเมือง และมีวัฒนธรรม ใช้เวลาไม่กี่พันปี แค่ไม่กี่พันปี เราสร้างกระดาษเป็น รู้จักจดบันทึก เราสร้างเข็มทิศช่วยให้เรือล่องทะเลได้ เรารู้จักบริหารเชี่ยวชาญขบคิด เราสร้างอารยธรรมที่รุ่งโรจน์แต่ท่านรู้ไหมว่าเมื่อไรที่การพัฒนามันหยุดลงนะตั้งแต่มีการบำเพ็ญเพียรเฮ้ยผู้บำเพ็ญมีพลังไม่จำกัดพลิกฟ้าคว่ำเมฆแต่การปรากฏตัวของพวกเขา
ทำลายความก้าวหน้าของเผ่ามนุษย์ ท่านอาจนึกไม่ออก แต่เผ่าพันธุ์ของเรา พัฒนาถึงขั้นนี้ใช้เวลาไม่กี่พันปี แต่ตอนนี้ผ่านไป10,000 ปีแล้ว ชีวิตของชาวบ้าน ก็ยังเหมือนเดิม หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินทำไร่ไถนา พึ่งพาฟ้าฝนไม่ว่าน้ำท่วมหรือภัยแล้งเพียงเกิดภัยพิบัติเหล่าชาวบ้านก็หนีไม่พ้นยุคสมัยนี้ผู้คนเลื่อมใสการฝึกตน ทุกคนคิดว่าการบำเพ็ญเพียรคือทางที่ดีที่สุด มุ่งมั่นศึกษาการหลอมยาบรรลุเลื่อนขั้นอมตะ ภายใต้กระแสเช่นนี้ ผู้คนเพียงการบำเพ็ญของตนแต่ไม่ใส่ใจความเป็นอยู่ของชาวบ้านเลย เช่นนั้น เส้นทางของมนุษย์จึงแคบลงเรื่อยๆ แล้วสร้างยาอมตะ เอาชาการหนึ่ง ชาเย็นแม้ดับกระหาย แต่การสอบถามต้องใช้ปากเยอะ ต้องใช้ชาปี้หลัวชุนถึงจะเหมาะ นี่คือปี้หลัวชุนเหรอ เจ้าค่ะ สูตรลับเฉพาะเลยต่างจากที่อื่น เชิญเจ้าค่ะ สั่งชาแล้ว เงินก็จ่ายแล้ว เท่าแก่พูดได้แล้วกระมัง ข้าขอคิดดูก่อนนะ โรงน้ำชาเป็นจุดที่ต้องผ่าน มีแขกมากมายไปมาทั้งวัน ต่างดื่มชานั่งสักพักแล้วก็ไป คนมากขนาดนั้นข้าต้องนึกดูให้ดีก่อน เช่นนั้นเอาอีกกา ขอบคุณเจ้าค่ะ นางมีรูปร่างบอบบาง ความสูงพอๆกับข้า หน้าตาสะสวย น้ำเสียงอ่อนหวานทว่าเด็ดเดียว นางชอบใช้ดาบ ดาบนั้นพิเศษ คล้ายจันเสี้ยวงดงามนัก ข้าคิดว่า หากดาบนั้นต้องการชีวิตท่าน คงเป็นเรื่องง่ายกระมัง ว่าอย่างไร สำนักเทียนหยวนมี5 ชิ้น ไปจงอิงกล้าแจ้ง20 ชิ้น ถ้าข้าแจ้งน้อยไป เขาลิงจี้ก็ขายหน้าสิ เช่นนั้นจะทำอย่างไร ดูสิ นี่คืออะไร ตั๋วเงินเหรอ เขาจือใกล้ของไช่เอิญยังเช่าอยู่ ใกล้หมดสัญญาแล้ว พวกเขายังไม่จ่ายเงินแล้วก็ไม่ย้ายออก เจ้าว่าเพราะอะไร คิดดูให้ดี มนุษย์2 คนนั้นสวมชุดแต่งกายซอมซ่อป้ายหยกก็ไม่รู้เอามาจากไหนสิเฟิงข้าถามหน่อย คนเราอายุยืนยาวเพื่ออะไร เพื่ออะไรเหรอ ก็เพื่อเบิกบานใจนะสิต่อให้พวกเขาอายุยืน แล้วจะเบิกบานได้เหรอ รองประมุขปราดเปรื่องยิ่งนัก แต่นี่ก็ยังไม่พอ ข้าย่อมมีวิธีไปะเอาจดหมายนี้ให้ศิษย์ของสำนักศิลป์ซะบอกนางว่าข้ารอนางอยู่ที่ มาเนี่ยท่านก็พุ่งเข้าไปเลย ล้มลงพื้นไม่ต้องห่วงเชื่อข้าไม่มีหมอที่ไหนทนดูได้หรอกนะ ฮะ หาอะไรกันเล่ากลัวขายหน้าเหรออยากได้ชีวิตหรือว่าหน้ากันแน่เลย แต่ ประเด็นก็คือบัตรหมอหลิวเนี่ยหายากมาก รอถึงท่านน่ะเหรออาจตายก็ได้ เชื่อข้าเถอะนะอย่าคิดมากตามข้ามา อ๋อ อุ๊ยโอ้ยโอ้แย่แล้วข้าศึกโจมตีปวดท้องโอ้ยเมื่อคืนคงกินของไม่ดีเข้าไปแน่เลยเข้าไปห้องน้ำก่อนนะเดี๋ยวกลับมา นี่อย่าเพิ่งไป เจ้าไปแล้วข้าแล้ว โถ่เอ้ยแม่คุณข้าก็บอกท่านแล้วนี่ พอเขาออกมาเนี่ย ท่านก็แกล้งล้มลงแล้วก็ร้องเจ็บเลย หมอในหุบเขาเนี่ยจิตใจดีทั้งนั้นต้องช่วยท่านแน่นอนเฮ้ยห้ามลังเลใช่ไหม อาวาจาสิทธิ์เหรอ ใช่ อาจารย์ วิชาวาจาศิษย์คือสิ่งใด เฮ้ย วิชาวาจาสิทธิ์คือวิชาที่ต้องทำตามคำสั่ง ไม่ว่าจะเหลวไหลเพียงใด ผู้ถูกวิชาก็จะทำตามจนสำเร็จ
เอ้ย นึกถึงคดีที่สั่นสะเทือนยงตีในอดีตที่คุณชายจากตระกูลร่ำรวยถูกวิชานี้ได้เชือดคอตนเองต่อหน้าผู้คนมากมาย วิชาอาคมประเภทนี้สูญหายไปแล้ว ไม่คิดว่าจะได้เห็นอีกครั้งหนึ่ง แต่วิชาที่มีพลังเช่นนี้ก็มีข้อจำกัด ข้อแรกระดับผู้ร่ายวิชาต้องสูงกว่าผู้ถูกวิชามากเลย ข้อสองต้องใช้เมื่ออีกฝ่ายไม่ตั้งตัวถึงจะได้ผล หากจะถอนวิชานี้ ต้องฆ่าผู้ร้ายเท่านั้น อืม แต่นางอยู่ขั้นสร้างรากฐานทั่วหุบเขาฉงหลิง มีคนพลังสูงมากมาย หากนางไม่ได้ถูกวิชาในหุบเขา แต่เป็นระหว่างทาง ก็หายากแล้ว แล้วนางมีอาการอย่างไรเหรอ สูญเสียไม่ได้ป่วย แต่ถูกวิชาชื่อวิชาวาจาสิทธิ์ วิชาวาจาศิษย์เหรอ เจ้าเข้าใจว่าคือการพูดแล้วต้องทำก็ได้ เมื่อใช้วิชานี้ผู้ถูกวิชาจะเชื่อฟังผู้ร่ายวิชา เจ้าคิดดูให้ดี ว่าเจ้าเริ่มผิดปกติเมื่อไหร่ หากกล่าวเช่นนี้ น่าจะเป็นที่เมืองผิงเซียงข้าเร่งเดินทาง และพบกับชายท่าทางสติไม่ดี วิ่งมาทางข้าการแต่งตัวไม่เหมือนชาวจงหยวนใครมาจากเป่ยเซียม เขาบอกข้าว่าในน้ำมีพิษ ไม่ให้ข้าดื่มน้ำข้าคิดว่าเจอคนบ้าเขาให้แล้วมาคิดดูอีกทีข้าน่าจะดื่มน้ำไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมา แต่ข้าไม่ได้มีความแค้นกับชายผู้นั้นเขาทำร้ายข้าทำไมกัน เขาอาจไม่ใช่ผู้ร่ายวิชา ตอนใช้วิชาวาจาสิทธิ์ผู้ร่ายไม่จำเป็นต้องปรากฏ คนสัตว์ หรือแม้แต่ใบไม้ ก็เป็นสื่อในการร่ายได้ ข้าไม่เอะใจเลยสักนิดเดียวนะ วิชาวาจาสิทธิ์คือผู้ที่มีพลังสูงใช้กับผู้ที่มีพลังต่ำกว่า พลังเจ้าไม่สูง สัมผัสไม่ได้ ก็ปกติ ข้าจะทำลายมันอย่างไร ผู้อาวุโสโปรดชี้แนะ สังหารผู้ร่าย มีวิธีเดียวเหรอ วิธีเดียวเท่านั้น งั้นแย่แล้วข้าคิดไม่ออกว่าใครจะทำร้ายข้า อีกอย่างหากหาตัวผู้ไร้วิชาไม่พบข้าก็ดื่มน้ำไม่ได้เลยนะสิ เมื่อเจ้าเรียกข้าว่าผู้อาวุโสข้าก็ไม่ให้เจ้าตาย ผู้อาวุโสมีวิธีเหรอ ใช่ ผู้อาวุโสเราจะไปไหนเหรอ สะชีเย่สะชีเย่แห่งเขาฉงหลิงน้ำใสสะอาดพลังวิญญาณไม่ธรรมดาพืชวิญญาณเจริญงอกงามดี ก็เพราะใช้น้ำ หากกล่าวเช่นนี้ น่าจะเป็นที่เมืองผิงเซียงข้าเร่งเดินทาง และพบกับชายท่าทางสติไม่ดี วิ่งมาทางข้าการแต่งตัวไม่เหมือนชาวจงหยวนใครมาจากเป่ยเซียม เขาบอกข้าว่าในน้ำมีพิษ ไม่ให้ข้าดื่มน้ำข้าคิดว่าเจอคนบ้าเขาให้แล้วมาคิดดูอีกทีข้าน่าจะดื่มน้ำไม่ได้ ตั้งแต่นั้นมา แต่ข้าไม่ได้มีความแค้นกับชายผู้นั้น เมื่อเจ้าเรียกข้าว่าผู้อาวุโสข้าก็ไม่ให้เจ้าตาย ผู้อาวุโสมีวิธีเหรอ ใช่ ผู้อาวุโสเราจะไปไหนเหรอ สะชีเย่สะชีเย่แห่งเขาฉงหลิงน้ำใสสะอาดพลังวิญญาณไม่ธรรมดาพืชวิญญาณเจริญงอกงามดี ก็เพราะใช้ ข้าใส่ยาสลายพลังในชาเจ้า ผนึกพลังเจ้าไว้ ตอนนี้เจ้าก็ไม่ต่างกับคนธรรมดา ดิ้นไม่หลุดหรอก ข้าถามเจ้าต่อ ตกลงไหม คนนี้คือสิทธิพี่ข้านางลงเขาไปทำธุระแล้วไม่กลับ เจ้ารู้จักนาง ใช่หรือไม่ รู้จักแล้วไง เจ้ากับนางมีความแค้น เจ้าเป็นศัตรูนาง คำถามสุดท้าย ผู้บำเพ็ญหญิงที่ตามแก้แค้นให้สามีนั่น ใช่สิทธิพี่ข้าไหม เจ้าตามล่านางอยู่ นางบาดเจ็บไหม ข้าสงสัยจริงๆ สำนักเซียนแบบไหนสั่งสอนพวกรนหาที่ตายแบบพวกเจ้ามา
นางฝ่าฝืนกฎสำนักสมควรตาย เจ้าคิดออกหน้ารับแทนไม่ดูสารรูปตัวเอง เขียนเรื่องที่เจ้าได้ยินได้เห็น เกี่ยวกับสิทธิพี่หญิงของข้ามาให้หมด เจ้าสั่งข้าก็ต้องเขียนเลยข้าโชคไม่ดีวันนี้ถูกเจ้าจับ แต่ภายหน้าเล่าเบื้องหลังข้าคือทั้งเขาหลิงจี้ กล้าฆ่าข้า ดังนั้น ตอนนี้เจ้าคงเข้าใจแล้ว ว่าทำไมข้าอยากฆ่าเจ้า เจ้าทำอะไร คาถาผสานใจ ชีวิตประสานใจ รับรู้ร่วมกัน ข้าอยากจะฆ่าเจ้า แต่สิทธิพี่บอกให้ข้ามีเมตตา อย่าให้มือเปื้อนเลือดเพราะความผิดคนอื่น ข้าเชื่อฟังนาง ไม่ฆ่าทำไมไม่ไปล่ะ ข้ามีสหาย2 คนที่นี่ หากไม่ยอมปล่อยคน ข้าคงไปไม่ได้ เจ้านี่ตามติดเป็นเงาเลยนะ ขอแม่นางปล่อยพวกเขาด้วย พูดดีไม่ชอบต้องใช้กำ สิ่งที่ข้าพูดทุกถ้อยทุกคำต้องจำให้ดี มนุษย์เชื่อมต่อโลก หายใจเข้าออก พึ่งปากและจมูก ผู้บำเพ็ญฝึกฝน จะฝึกประสาทสัมผัสและทวารมีเพียงสัมผัสสิ่งที่คนทั่วไปสัมผัสไม่ได้ ร่างกายจึงจะเชื่อมกับฟ้าดิน ดูดซับพลังวิญญาณ เลื่อนขั้นสู่สวรรค์ หากเป็นอย่างผู้อาวุโสบอก หายใจโดยไม่ใช้ปากและจมูก ก็จะดื่มน้ำได้เหรอ ถูกต้อง ที่จะสอนคือวิชาดูดกลืนมัจฉา ก็เหมือนกับปลา ใช้ผิวดื่มน้ำกลั้นหายใจรวมปราณ รวมจิตที่ฐาน อืม โคจรลมปราณผ่านจุดเหอกูปิดชีพจรหัวใจ โคจรตามเส้นลมปราณทั่วร่าง ให้พลัง รวมตัวอยู่บนผิวหนัง ข้ารู้สึกถึงลม ยาสลายพลังเหรอ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีคาถาผสานใจ ใช้แมลงมาทรมานข้าเกือบขาดใจตาย นางจับไปทำไม จะเหตุใดอีก ก็เพื่อสิทธิพี่นาง ผู้บำเพ็ญเพียรที่ล้างแค้นให้สามีนั่น เรื่องนี้ไม่ต้องยุ่งแล้ว กลับสำนักรักษาตัว ข้าตามนางเอง ขอบคุณมากเลย สิทธิพี่จิน ห้ามนางไปเด็ดขาด เหมือนไม่หิวแล้ว ไม่หิวแล้ว ขอบคุณท่านที่ช่วย ซินเหมยจะไม่ลืมเลย ภายหน้ามีเรื่อง บุกน้ำลุยไฟข้าก็พร้อมท ไม่ต้องไปบุกน้ำลุยไฟหรอก รีบฝึกวิชาให้เป็น ประหยัดแรงข้ากว่าเยอะ ำขอบคุณท่านมาก หิวเหรอ คือข้าไม่ได้กินอะไรทั้งวัน ไม่เป็นไร เดี๋ยวข้าหากินเอง ร่างกายเจ้าตอนนี้จะกินอะไรได้ กินแป้งทอดได้ แบบแห้งๆนะ เข้าใจแล้ว รอข้าหน่อยหรือว่าไม่อร่อยเลย เปล่าเจ้าค่ะ อร่อย แค่เค็มไปหน่อยนะ เดี๋ยวข้าทำให้ใหม่ ไม่ต้อง เสียของเปล่าๆเรียบร้อย กินได้แล้ว อร่อย คายเถอะ เดี๋ยวท้องเสีย กินได้เจ้าค่ะ อร่อยด้วย อย่าให้เสียของ อร่อย ผู้อาวุโส แป้งทอดนี้
หากท่านทำให้มันบางลงหน่อย ก็จะดีขึ้น จะสุกง่ายกว่า เจ้าทำเป็นเหรอ นิดหน่อย งั้นต้องบางแค่ไหนล่ะ อืม บางกว่านี้สักครึ่งหนึ่งตอนใส่น้ำผสมแป้งใส่เกลือหน่อย ไม่ถึงกำช้อนเดียวพอ มีอีกไหม ตอนท่านนวดแป้งใส่ไข่ไก่สักฟองโรยต้นหอมซอยเล็กน้อย แบบนี้ตอนแป้งสุกจะยิ่งหอม ทั้งกรอบทั้งอร่อย หากมีโอกาสจะทำให้ท่านกินนะ ได้สิ ลินมู่หานแห่งเขาหลิงจี้สารวัตรศิลป์น้องหญิงสำนักซินเสีย ข้าไม่รู้จักท่าน เขาหลิงจี้กับสำนักซินเสียใกล้ชิดกันมาตลอด บิดาข้าอาจารย์เจ้าเป็นสหายรักกันข้าได้ยินว่าเจ้าเนี่ยเกิดวันที่ 9 เดือน 9 บุตรแห่งสวรรค์สำนักซินเสียบังเอิญมากข้าก็ใช่ เราต่างก็เป็นบุตรแห่งสวรรค์ไม่ได้พบกันช่างน่าเสียดาย คารวะสิทธิ์พี่หลิน พี่ชายท่านนี้ ดูหน้าคุ้นจริง เราเคยพบกันไหมโอ้นึกออกแล้วโรงเตี้ยมผิงอัน วันนั้นท่านคุยกับพวกหมอหุบเขาฉงหลิง อย่างออกรถออกชาติข้าอยากไปทักทายนะน่าเสียดายพวกท่านรีบกลับก่อน แต่ไม่เป็นไร พบอีกเป็นวาสนา พี่ชายมาทำความรู้จักกัน เอาแต่ดื่มไม่พูดไม่จา ไม่ไว้หน้ากันเลยนะ ไม่อยากเป็นเพื่อนข้าเลย สิทธิ์พี่หลินอย่าถือสาเลยผู้อาวุโสลูกเงียบขรึมไม่ค่อยพูดจา ขอสิทธิ์พี่อย่าฝืนเขาเลยนะ เป็นคนจอง ไป แล้ มาว ห้องครัวนะ เนื้อวัวครึ่งช่างมีเจ4 ชาม ขออภัย ตรงนี้จองแล้ว ไปจงอิง กล้าแต่ต้องคนเขาหลิงจีเหรอ เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า หนุ่มไปนะผมไม่ชอบพูดอีกคนแล้วเฮ้ยโอ้คิดไม่ถึงพลังพี่ชายลึกล้ำถึงเพียงนี้ วันนั้นประเมินท่านต่ำไป ผู้เจ้ากินเถอะ เข้าไปก่อนแล้ว สวรรค์เมตตาสรรพสิ่ง สุนัขไร้เดียงสา แล้วแม่นางจะสร้างบาปทำไม ตามข้าตลอดทางยอมออกมาแล้วเหรอทำไม คิดว่าเป็นพระโพธิสัตว์ผู้เปี่ยมเมตตา ไม่เห็นเลือดไม่ปรากฏตัวเหรอ อีกอย่าง ใครบอกว่าจะฆ่ามัน ที่จะฆ่าน่ะคือเจ้า ฆ่าไม่ได้หรอก ชิงตัวคนไปจากมือข้าได้ มีฝีมือนี่ แต่ข้าก็สงสัย ก่อนหน้านี้เจ้าหนีหายหัวไปแล้วไม่ใช่เหรอ กลับมาทำไมอีก อยากตายเหรอ ข้าอยากคุยกับท่าน คุยอะไร เพราะของข้าหนทางข้า ไม่สนใจ แล้วถ้าหากเคราะห์ของข้าคือเจ้าล่ะผู้สงครามมีร่างกึ่งเทพ ร่างกายแข็งแกร่งอายุยืนยาวไม่รู้สึกเจ็บ ส่วนความเจ็บล้วนมาจากไขกระดูกหินของท่านนี่แหละเฮ้ยการเปลี่ยนกระดูกนี่ใช้ยาบดกระดูก แล้วใช้ทรายเผามังกร แช่สลายกระดูกเฮ้ยนี่กระดูกขาหน้าแกะตัวผู้แข็งยากทำลาย โห ได้ผลจริงด้วยอะ
เฮ้ย การเปลี่ยนกระดูก ไม่เหมือนกับการเปลี่ยนหนังเปลี่ยนเนื้อ กระดูกสลายไขกระดูกหินหายไปความเจ็บปวดจะถาโถมทันที เฮ้ย ความเจ็บตอนกระดูกแตก ท่านเคยคิดไหม แน่นอน นี่คือเป้าหมายข้า ดี ท่านดื่มมันซะ อีกไม่กี่วันเริ่มเปลี่ยนกระดูก แล้วลูก ร่างกายอ่อนแอเดินช้าหน่อยสิ สิทธิพี่ ผู้อาวุโสเป็นอะไรเนี่ย ไม่เป็นไร แค่เป็นหวัดนิดหน่อยนะ เป็นหวัดเหรอ ใช่แล้ว แค่เป็นหวัด ข้าไม่เป็นไร ข้าจัดการเอง ไม่เป็นไรใช่ไหม อย่าดื่มน้ำในน้ำมีพิษ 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 ในน้ำมีพิษ อย่าดื่มน้ำในน้ำมีพิษ อย่าดื่มน้ำในน้ำมีพิษ หิวน้ำขอน้ำให้ข้าหน่อย หิวน้ำดื่มน้ำไม่ได้ ในน้ำมีพิษ ดื่มน้ำไม่ได้ ในน้ำมีพิษ หิวน้ำดื่มน้ำไม่ได้ ในน้ำมีพิษ หิวน้ำหิวน้ำดื่มน้ำไม่ได้ ในน้ำมีพิษ หิวน้ำดื่มน้ำไม่ได้ ในน้ำมีพิษ ดื่มน้ำไม่ได้ หิวน้ำในน้ำมีพิษ ในน้ำมีพิษ ดื่มน้ำไม่ได้ ในน้ำมีพิษ ดื่มน้ำไม่ได้ ไม่ได้ เซียนซินเป็นอะไร ร่างกายกักน้ำไม่ได้ วิชาดูดกลืนมัจฉาช่วยได้ไม่นานแล้ว มีวิธีอื่นอีกไหม จะทำลายวาจาสิทธิ์